Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกแนวคิดดีๆจากหนังสือเล่มหนึ่งกันครับ ชื่อ The Mountain is You ของคุณ Brianna Wiest นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาใช้ภาพเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากๆเลยครับว่าปัญหาใหญ่ๆที่เราเจอในชีวิตเนี่ยที่เราชอบมองเป็นภูเขาลูกใหญ่ๆขวางทางเราอยู่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นภูเขาที่อยู่ข้างในตัวเราเองซะมากกว่าใช่เลยค่ะเป็นมุมมองที่แบบชวนให้เรากลับมามองข้างในตัวเองจริงๆนะคะหนังสือเขาชี้เลยว่าปัญหาเรื้อรังหลายๆอย่างในชีวิตคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์การงานหรือแม้แต่ความรู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจไม่เติมเต็มลึกๆนะคะบ่อยครั้งเลยมันมีรากมาจากสิ่งที่เราทำกับตัวเองโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำหรือที่เขาเรียกว่าการทำลายตัวเองหรือเซลฟ์ซาโบทาจนะคะซึ่งอันนี้แหละคือแก่นของทุกเขาในใจเราเลยโหการทำลายตัวเองฟังดูแรงนะครับแต่ก็น่าสนใจมากๆครับแล้วมันทำงานยังไงล่ะครับไอ้การทำลายตัวเองเนี่ยทำไมเราถึงทำแบบนั้นทั้งที่เราก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมครับมนั่นสิคะประเด็นสำคัญเลยที่หนังสือเขาเน้นย้ำมากๆแล้วก็อาจจะแบบขัดจากที่หลายคนคิดนิดหน่อยก็คือการทำลายตัวเองเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราเกลียดตัวเองนะคะแต่มันมักจะเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวอย่างหนึ่งหรือเป็นวิธีรับมือที่อาจจะเคยเวิร์กในอดีตนะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบผิดรูปแบบไปแล้วหรือที่ศัพท์เขาเรียกว่า maladaptive coping mechanism อะค่ะมันเป็นวิธีที่เราใช้ตอบสนองต่อความต้องการลึกๆบางอย่างหรือความกลัวบางอย่างโดยที่เราไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับมันตรงๆอ๋อครับพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ากลไกแบบเนี้ยมันเป็นยังไงในชีวิตจริงๆได้เลยค่ะเช่นนะคะบางคนอาจจะกลัวความสำเร็จมากๆลึกๆลงไปอาจจะมีความเชื่ออะไรบางอย่างฝังใจแบบผิดๆว่าถ้าสำเร็จแล้วจะเหงาหรือคนรวยต้องเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตก็เลยเผลอทำอะไรบางอย่างให้มันพังไปซะงั้นโดยไม่รู้ตัวเลยหรือบางคนก็กลัวความสัมพันธ์ที่มันใกล้ชิดมากๆเพราะกลัวความเปราะบางของตัวเองกลัวการเปิดใจก็เลยอาจจะเผลอผลักไสคนดีๆที่เข้ามาในชีวิตออกไปทั้งๆที่ก็อยากมีใครสักคนนะคะคือพฤติกรรมพวกนี้เนี่ยมันดูขัดแย้งกับเป้าหมายที่เราอยากได้มากๆเลยใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมันกำลังทำหน้าที่ปกป้องเราจากความรู้สึกที่เรากลัวมากๆหรือความรู้สึกที่แบบไม่คุ้นเคยกับความสุขหรือความสำเร็จนั้นๆอยู่ค่ะๆหูฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนเราติดกับดักความคิดกับดักความกลัวของตัวเองอยู่เลยแล้วก้าวแรกที่เราจะเริ่มปีนข้ามภูเขาลูกนี้ในใจเราเนี่ยมันคืออะไรครับก้าวแรกเลยนะคะที่สำคัญที่สุดตามที่หนังสือเขาบอกเลยก็คือการตระหนักรู้ค่ะแล้วก็ยอมรับความจริงคือต้องหยุดปฏิเสธปัญหาหรือเลิกโทษแต่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวแล้วหันมายอมรับจริงๆว่าเราเองก็มีส่วนสร้างสถานการณ์ปัจจุบันของเราขึ้นมาเหมือนกันนะไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามมันคือการแบบว่ารับผิดชอบต่อความรู้สึกและความต้องการที่แท้จริงข้างในของเราเองค่ะการตระหนักรู้ที่ว่าเนี่ยมันรวมถึงการที่เราต้องหันมาตั้งคำขานกับความเชื่อเก่าๆของเราด้วยหรือเปล่าครับถูกต้องเป๊ะเลยค่ะหนังสือเน้นย้ำมากๆเรื่องการตรวจสอบความเชื่อเดิมๆที่มันอาจจะจำกัดความคิดเราอยู่อย่างเช่นความเชื่อที่ว่าฉันไม่ดีพอหรือความสำเร็จเป็นเรื่องน่ากลัวอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆลองสร้างความเชื่อชุดใหม่ขึ้นมาที่มันสนับสนุนเป้าหมายที่เราอยากไปถึงจริงๆเช่นการทำความเข้าใจว่าความผิดพลาดมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้นะหรือการยอมรับว่าการเปิดใจในความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอเสมอไปอะไรแบบนี้เนี่ยค่ะครับพอเราเริ่มเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นเริ่มปรับมุมมองความเชื่อแล้วเนี่ยเรื่องของอารมณ์ก็น่าจะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับหนังสือพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับใช่ค่ะเรื่องอารมณ์นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยหนังสือเขาให้มุมมองที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับอารมณ์ด้านลบนะคะอย่างพวกความอิจฉาความเสียใจหรือความกลัวต่างๆเนี่ยแทนที่เราจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่แย่ต้องกดเอาไว้หรือต้องกำจัดทิ้งไปให้เร็วที่สุด
ให้เราลองมองว่ามันเป็นเหมือนสัญญาณบางอย่างค่ะเช่นความอิจฉาเนี่ยบางทีมันอาจจะกำลังบอกเราอยู่ลึกๆก็ได้ว่าจริงๆแล้วเราปรารถนาอะไรกันแน่หรือความเสียใจอาจจะเป็นแรงผลักดันให้เราอยากทำอะไรให้มันดีขึ้นในครั้งต่อไปการเรียนรู้ที่จะรับฟังอารมณ์พวกนี้อย่างเข้าใจโดยที่ไม่จำเป็นต้องรีบทำตามแรงกระตุ้นทันทีเนี่ยคือทักษะที่สำคัญมากเลยค่ะในการก้าวข้ามภูเขาลูกนี้ อ๋อเข้าใจแล้วครับหมายความว่าแค่เข้าใจอารมณ์อย่างเดียวอาจจะยังไม่พอแต่ต้องรู้จักเลือกที่จะลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญอีกอย่างเลย คือการลงมือทำตามหลักการที่เราตั้งใจไว้หรือเป้าหมายที่เราอยากไปถึง ไม่ใช่การรอให้ความรู้สึกมันพร้อมก่อน หรือรอให้หายกลัวก่อนค่อยทำเพราะหนังสือเขาบอกว่าบ่อยครั้งเลยความรู้สึกดีๆ หรือความมั่นใจเนี่ยมันจะตามมาทีหลังการลงมือทำค่ะ แล้วเขาก็เน้นด้วยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงแบบโหยิ่งใหญ่ครั้งเดียวจบแต่มันเกิดจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆของเรานี่แหละแต่ทำอย่างสม่ำเสมอที่เขาเรียกว่าไมโครชิฟต์นะคะการลงมือทำสิ่งเล็กๆพวกนี้ซ้ำๆสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะที่จะค่อยๆสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวได้อืมฟังดูแล้วแนวคิดจาก The Mountain is You นี่มันทรงพลังเหมือนกันนะครับเนี่ยการที่เราเปลี่ยนโฟกัสจากอุปสรรคข้างนอกมาสำรวจภูเขาในใจเราเองแล้วก็ทำความเข้าใจกลไกการทำลายตัวเองพวกนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับสำหรับการพัฒนาตัวเองจริงๆแน่นอนเลยค่ะแล้วถ้าแนวคิดที่เราคุยกันวันนี้มันไปจุดประกายความสนใจหรือทำให้ใครรู้สึกว่าอยากเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้นหรืออยากรู้เครื่องมือวิธีการต่างๆที่มันละเอียดกว่านี้ชัดเจนกว่านี้การได้ลองหาหนังสือ The Mountain SU ฉบับเต็มมาอ่านเนี่ยก็จะช่วยให้เห็นภาพรวมแล้วก็วิธีการปรับใช้ที่มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะถือว่าเป็นการลงทุนในความเข้าใจตัวเองที่ดีมากๆเลยนะคะครับเป็นเรื่องที่น่ากลับไปคิดต่อมากๆเลยนะครับว่าภูเขาที่สูงที่สุดในชีวิตของเราแต่ละคนในตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่แล้วเราจะเริ่มก้าวแรกในการเผชิญหน้ากับมันได้ยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณมากเลยครับที่มาร่วมเจาะลึกแนวคิดดีๆแบบนี้กันสวัสดีครับยินดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ